I'm Ajahn Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome to Eastland English. ได้เวลามาติวข้อสอบภาษาอังกฤษกับ Eastland English กันแล้วค่ะ Grammar 2A. Directions. Choose the best option to complete each sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมแต่ละประโยคให้สมบูรณ์ Number 1. Things have changed a lot since an oil company blank an energy source in this area. A. Discovers. B. Discovery. C. Discovered. D. Has discovered. คีย์เวิร์ดตัวแรกที่จะให้ดูก็คือคำว่า Since. คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมแปลว่าตั้งแต่โครงสร้างที่ตามหลังมาจะประกอบด้วยประธานและกริยาในประโยคมีประธานมาให้แล้วนั่นคือ An oil company. แปลว่าบริษัทน้ำมันและคำที่จะนำมาเติมในช่องว่างต้องเป็นกริยาเราจึงตัด be ออกเพราะ discovery เป็นคำนามแปลว่าการค้นพบตัวเลือกที่เหลือเป็นกริยาทั้งหมดแต่ใช้ tense ต่างกันกลับไปที่คีย์เวิร์ดเดิมค่ะ since แปลว่าตั้งแต่ใช้บอกจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในอดีตดังนั้นกริยาที่ตามมาก็ต้องเป็นอดีตด้วยคำตอบที่ถูกต้องคือ C. Discovered. ทั้งประโยคจะอ่านได้ว่า Things have changed a lot since an oil company discovered an energy source in this area. หลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปมากตั้งแต่บริษัทน้ำมันค้นพบแหล่งพลังงานในบริเวณนี้ Number 2. The X-ray room is blank the second floor. Walk blank this corridor until the end. It's on your left. A. On. Along. B. On. C. Up. Through. D. At. Along. ประเภทของคำที่จะนำมาใส่ในช่องว่างคือคำบอกตำแหน่งหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Prepositions. ไปดูกันค่ะว่าห้องเอ็กซเรย์นั้นอยู่ที่ไหนคีย์เวิร์ดก็คือ Floor. แปลว่าพื้นลองดูสิคะว่าตอนเรายืนเท้าของเราสัมผัสส่วนไหนของพื้นของห้องเอ็กซเรย์ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันคำตอบที่ได้ก็คือ on อยู่ด้านบนของพื้นนั่นเองเราจึงตัด C และ D ออกตอนนี้เรารู้แล้วว่าห้องเอ็กซเรย์อยู่ชั้น2แต่เรายังไปไม่ถึงต้องมาหาทางไปก่อนค่ะคำศัพท์ตัวต่อไป Corridor. หมายถึงทางเดินภายในอาคารที่สามารถเชื่อมไปยังห้องอื่นๆได้แบบในภาพที่เห็นเลยค่ะถ้ามีคนยืนอยู่ตรงนี้แบบไม่ขยับไปไหนเลยเราใช้คำบอกตำแหน่งว่า on ก็ได้แต่คีย์เวิร์ดคำว่า Walk. บอกให้รู้ว่าต้องมีการเคลื่อนไหวซึ่งตรงกับคำว่า Along. แปลว่าเดินตามทางไป Number 2. The X-ray room is on the second floor. Walk along this corridor until the end. It's on your left. ห้องเอ็กซเรย์อยู่บนชั้น2เดินตามทางนี้ไปจนสุดทางห้องจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ Number 3. When you get a job interview, you're often asked blank, do you want this job? A. How. B. Why. C. What. D. Can. มาดูประโยคที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะประโยคนี้เป็นประโยคคำถามคำที่อยู่หลังช่องว่างเป็นกริยาช่วยอยู่แล้วเราจะใช้กริยาช่วยซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ตัด can ในข้อดีออกได้เลยค่ะทีนี้ต้องมาดูความหมายของตัวเลือกที่ให้มาว่าใช้ถามถึงอะไรได้บ้างจะใช้คำว่า How. จะถามถึงวิธีการถ้าถามหาเหตุผลจะใช้คำว่า Why. แต่ถ้าถามหาข้อมูลของคนหรือสิ่งของว่าคืออะไรจะใช้คำว่า What. กลับไปดูในประโยคคำถามค่ะ
มีคำว่า This job. แปลว่างานนี้แหละ รวมอยู่ในประโยคคำถามด้วย ดังนั้นใช้คำว่า what ถามอีกไม่ได้ ตอนนี้เหลืออยู่2คำลองแปลประโยคคำถามก่อนว่าเขาต้องการที่จะรู้อะไร โจทย์บอกว่า เมื่อคุณต้องไปสัมภาษณ์งาน คุณมักจะถูกถามว่าทำไมคุณถึงอยากได้งานนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ B. Why? ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้จะอ่านได้ว่า When you get a job interview, you are often asked, why do you want this job? Number 4. Blank on this icon. Download now if you want to save your favorite songs. A. Will click. B. Won't click. C. Don't click. D. Click. เห็นคำไหนสะดุดตาในประโยคนี้บ้างไหมคะคำนั้นคือคำว่า If. ทำให้เรารู้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคเงื่อนไข ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไล่หากริยาก่อนจะได้รู้ว่าเป็นประโยคเงื่อนไขประเภทไหน กริยาตัวนั้นก็คือ Want. เป็นกริยาช่องที่1ดังนั้นประโยคนี้สามารถเป็นได้แค่2ประเภทเท่านั้นคือ Zero conditional or first conditional. โครงสร้างของประโยคเงื่อนไขจะแบ่งออกได้เป็น2ส่วนคือ ส่วนที่ขึ้นต้นด้วย if แล้วตามด้วยประโยคบอกเล่าที่1ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่าที่2แต่ถ้าย้าย if ไปไว้ตรงกลางแล้วเราก็สามารถตัดเครื่องหมายคอมมาออกได้เลยทีนี้ลองหาความแตกต่างของโครงสร้างของประโยคเงื่อนไข2ชนิดนี้ดูสิคะว่ามันคืออะไรถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า first conditional จะมี will เพิ่มเข้ามาด้วยจะใช้กับเหตุการณ์สมมุติเช่นถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาอาจจะเป็นแบบนี้หรือแบบนั้นก็ได้ในขณะที่ zero conditional จะใช้อธิบายเกี่ยวกับหลักความจริงถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้กลับไปดูความหมายของโจทย์กันค่ะว่าเป็นเพียงการคาดเดาหรือคือการอธิบายหลักความจริงโจทย์บอกว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับไอคอนดาวน์โหลดนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเก็บเพลงโปรดของคุณเอาไว้เมื่อเป็นการอธิบายถึงหลักความจริงเราจึงเลือกเก็บกริยาช่องที่1ตัด A และ B ออกสรุปว่าถ้าคุณอยากจะบันทึกเพลงโปรดของคุณเอาไว้คุณต้องคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดหรือไม่คลิกดีล่ะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ D. Click. Number 4. Click on this icon. Download now if you want to save your favorite songs. Number 5. If Ryan can get a day off, he blank the forest with our team. A. Will explore. B. Will be explored. C. Explores. D. Doesn't explore. ประโยคในข้อนี้เป็นประโยคเงื่อนไขสังเกตได้จากคำว่า If. โจทย์ให้โครงสร้างส่วนแรกมาแล้วดังนั้นเราต้องหาโครงสร้างในส่วนที่2ถ้าเราเลือกกริยาช่องที่1ในข้อ C และ D ประโยคนี้ต้องอธิบายเกี่ยวกับหลักความจริงแต่ถ้าเราเลือกโครงสร้าง will แล้วตามด้วยกริยาช่องที่1ประโยคนั้นจะเป็นเพียงการคาดเดาเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นเท่านั้นกลับไปดูที่ความหมายของโจทย์ค่ะถ้าไรอันสามารถหยุดงานได้1วันเขาจะอะไรเอ่ยที่ป่ากับทีมของพวกเราโดยความหมายไรอันจะทำอะไรก็ได้ในวันหยุดของเขาใช่ไหมคะเป็นแค่เพียงการคาดเดาเท่านั้นซึ่งตรงกับโครงสร้างของ First conditional. กริยาในตัวเลือกที่ให้มา Explore. แปลว่าสำรวจในที่นี้คือการสำรวจป่าซึ่งไรอันสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องทำให้เป็น passive voice เหมือนในข้อ B คำตอบที่ถูกต้องคือ A. Will explore. ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ If Ryan can get a day off, he will explore the forest with our team. Number 6.
Humans often copy designs from nature. Blank can help them to develop modern technology. โจทย์ข้อนี้ทดสอบความรู้เรื่องการใช้คำสรรพนามเพื่อขยายคำนามหรือวลีที่พูดถึงมาก่อนหน้านี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Relative pronouns. Who, ใช้กับคำนามที่เป็นคน where, ใช้กับคำนามที่เป็นสถานที่ when, ใช้ระบุเวลาให้รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ which. ใช้กับคำนามที่เป็นสิ่งของหรือความคิดก็ได้ค่ะ ต่อไปเราต้องหาคำนามหรือวลีในโจทย์เพื่อที่จะได้ใช้ relative pronoun ให้สอดคล้องกัน วลีนั้นก็คือ Copy designs from nature. แปลว่าการลอกเลียนแบบสิ่งต่างๆจากธรรมชาติซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นความคิดคำตอบที่ถูกต้องคือ D, which. Number 6. Humans often copy designs from nature, which can help them to develop modern technology. แปลว่ามนุษย์มักจะลอกเลียนแบบสิ่งต่างๆจากธรรมชาติและการทำแบบนี้ก็ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยมากขึ้น Number 7. Helen realized that she blank her keycard when she tried to open the door. A. Lose. B. Loses. C. Had lost. D. Has lost. สังเกตตัวเลือกที่ให้มาก่อนค่ะ เป็นกริยาที่มีความหมายคล้ายกันแปลว่าหาย แต่หายในการเวลาที่แตกต่างกัน ในที่นี้สิ่งที่หายก็คือ Keycard. ซึ่งหายไปแล้วเพราะกริยาอีกตัวที่ให้มาในโจทย์ Realized. อยู่ในรูปของอดีต ดังนั้นกริยาที่เราจะนำมาเติมในช่องว่างก็ต้องเป็นรูปอดีตด้วยเช่นกัน ตัด A และ B เพราะเป็นกริยาช่องที่1ระหว่าง C กับ D ข้อไหนเป็นกริยารูปอดีตคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ C. Had lost. Number 7. Helen realized that she had lost her keycard when she tried to open the door. เฮเลนเพิ่งจะรู้ว่าคีย์การ์ดของเธอหายตอนที่เธอจะเปิดประตูห้อง Number 8. The restaurant blank our reservation number even though we had booked a table earlier. A. Finds. B. Found. C. Couldn't find. D. Can't find. ถ้าเห็นตัวเลือกที่ใช้คำศัพท์เดียวกันแต่ tense ต่างกันแบบนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือกลับไปดูที่โจทย์ก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาไหน อดีต ปัจจุบันหรืออนาคต เห็นกริยา Had booked. แสดงว่าประโยคนี้พูดถึงเรื่องที่เกิดมาแล้ว เราจึงตัดกริยาช่องที่1ในข้อ A และ D ออกได้เลย มาดูเส้นแบ่งเวลาว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดที่หลังกันค่ะ โครงสร้าง had ตามด้วยกริยาช่องที่3แบบนี้เรียกว่า Past perfect. จะใช้เป็นกริยาหลักโดดๆไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน แล้วส่งผลให้มีเหตุการณ์ที่2ตามมา โครงสร้างแบบนี้ต้องใช้คู่กับ Past simple. โจทย์ให้เหตุการณ์ที่1มาแล้ว แปลว่าพวกเราจองโต๊ะไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ เหตุการณ์ที่2ก็คือร้านอาหารหาหมายเลขการจองของพวกเราเจอหรือไม่เจอล่ะ ให้ไปดูที่คีย์เวิร์ดในโจทย์ Even though. แปลว่าถึงแม้ว่าบ่งบอกถึงความขัดแย้ง ดังนั้นกริยาช่องที่2ควรอยู่ในรูปปฏิเสธค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ C. Couldn't find. Number 8. The restaurant couldn't find our reservation number even though we had booked a table earlier. แปลว่าร้านอาหารหาหมายเลขการจองโต๊ะของพวกเราไม่เจอ ถึงแม้ว่าเราได้ทำการจองไว้ล่วงหน้าแล้วก็ตาม Number 9. I had a lot of fun studying English abroad last summer. The experience was blank. A. Fascinated. B. Fascinating.
C. Bored. D. Boring. สังเกตตัวลงท้ายของคำคุณศัพท์ที่ให้มา จะเห็นว่าแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มก็คือ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย ed และ ing adjective ที่ลงท้ายด้วย ed จะใช้เพื่อบรรยายความรู้สึกอารมณ์ของคนหรือสัตว์ ส่วน ing จะใช้เพื่อบรรยายคำนามหรือเหตุการณ์ต่างๆว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ดังนั้นก่อนจะเลือกใช้ adjective ว่าเป็นกลุ่มไหน เราก็ต้องหาคำนามก่อน จะได้คำว่า The experience. แปลว่าประสบการณ์คำนี้ไม่มีชีวิตหรือความรู้สึก เราจึงเลือกเก็บ adjective ที่ลงท้ายด้วย ing ทีนี้ก็ต้องมาดูด้านความหมายว่าประสบการณ์ที่มีนั้นเป็นอย่างไร ในข้อ B Fascinating. หมายถึงน่าสนใจมากดีต่อใจสุดๆหรือดี Boring. แปลว่าน่าเบื่อไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นทั้งนั้น กลับไปดูที่โจทย์เพื่อหาคีย์เวิร์ดที่มีความหมายใกล้เคียงกับ1ใน2คำนั้น จะได้คำว่า Fun. แปลว่าความสนุกสนานคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ B. Fascinating. Number 9. I had a lot of fun studying English abroad last summer. The experience was fascinating. ฉันสนุกมากที่ได้เรียนภาษาอังกฤษในต่างประเทศเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว มันช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจเสียจริงๆ Number 10. You are so blank about your grade because you didn't prepare well enough for your exam. A. Worry. B. Worries. C. Worried. D. Worrying. คีย์เวิร์ดในประโยคนี้คือคำว่า are ซึ่งเป็น verb be คำที่ตามหลังมาจะเป็นกริยาช่องที่1ไม่ได้ ตัด A และ B ออกได้เลยค่ะ ส่วนตัวเลือกที่เหลือก็ใช้กับประธานที่เป็นคนได้ทั้งคู่ แต่ในประโยคนี้จะเลือกใช้ Passive adjective. ประธานถูกกระทำหรือจะใช้ Active adjective. ก็คือประธานเป็นคนทำเองไปหาคีย์เวิร์ดเพิ่มเติมในโจทย์กันค่ะ You didn't prepare well enough. ในที่นี้หมายความว่าคุณเตรียมตัวไม่ดีพอสำหรับการสอบที่ผ่านมา และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ประธานของประโยคนี้รู้สึกกังวลใจคำตอบที่ถูกต้องจึงต้องลงท้ายด้วย ed ในข้อ C Worried. ประธานถูกทำให้กังวล Number 10. You are so worried about your grade because you didn't prepare well enough for your exam. ที่คุณรู้สึกกังวลใจกับเกรดของคุณมากๆแบบนี้ก็เพราะว่าคุณเตรียมตัวไม่ดีพอสำหรับการสอบที่ผ่านมานะสิและนั่นคือคำถามข้อสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้เตรียมตัวสอบให้พร้อมอาจารย์ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ Thank you so much for studying with Eastland English. If you liked this video, please click on that like button and don't forget to subscribe to our channel. Also, click on notifications. That way you'll be notified every time we make and release a new video. See you next time. เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ